ในสมัยโบราณการเล่นของเล่นคุณไสยมีกันมากมายโดยเฉพาะจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยที่ล่ำลือกันว่าของคุณไสยเวทมนต์คาถานั้นเข้มขลังยิ่งนักการเล่นของใช่ว่าจะเล่นแค่ผู้ชายนะครับผู้หญิงบางคนที่คลั่งไคล้หลงไหลในสายวิชานี้ก็จะมีมากเหมือนกันสาเหตุที่เล่นมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองและอีกหลายๆสาเหตุแล้วแต่เหตุผลของใครของมันครับสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องของคนที่เล่นของเพื่อเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองเพื่อสนองความต้องการของตนเองมาเล่าให้ฟังครับฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยครับเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้คือของที่รู้จักกันในนามของใหญ่ในสมัยนั้นคนที่จะเล่นวิชานี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้หญิงครับเล่นเพื่อให้ตัวเองมีเสน่ห์คนรักคนหลงแต่ข้อห้ามของการเล่นวิชานี้ก็มีเยอะนะครับถ้าผิดครูผิดของก็จะกลายเป็นปอบเป็นสางไปผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟังว่าในสมัยตอนที่ท่านเป็นเด็กนั้นในหมู่บ้านของท่านได้มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพลิ้งเป็นแม่ม่ายหน้าตาก็ธรรมดาผิวคล้ำๆไม่ได้สวยอะไรเลยแต่พลิ้งจะเป็นคนที่มีหนุ่มๆติดเยอะมากพอสามีตายก็ครองตัวเป็นโสดแต่ไม่สดเพราะพลิ้งออกจะเป็นคนเจ้าชู้อีกต่างหากไปกับผู้ชายไม่เลือกหน้าแม้จะเป็นคนไม่สวยแต่ว่าก็มีหนุ่มๆมาติดพันมากมายแต่เธอไม่ได้ลงเอยกับใครนะครับเพียงแต่พาไปนอนด้วยชั่วข้ามคืนเท่านั้นเบื่อแล้วก็หาใหม่เรื่อยๆแปลกตรงที่เธอไม่เคยขาดคู่นอนเลยแม้ว่าหน้าตาจะธรรมดาออกไปทางขี้เหร่ซะด้วยซ้ำผู้ชายส่วนใหญ่ที่ไปนอนกับเธอออกจะหลงเธอซะด้วยเมื่อเธอเบื่อและเททิ้งไปนั้นหนุ่มๆที่ถูกเธอทิ้งก็จะอยู่ในอาการซึมเศร้ากินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะรักเพราะหลงเธอจนหัวปักหัวปั๊มนั่นเองหลายคนคลุ้มคลั่งแทบจะฆ่าตัวตายสร้างความประหลาดใจให้กับญาติของหนุ่มเหล่านั้นเป็นยิ่งนักกว่าหนุ่มบ้ารักเหล่านั้นจะหายเป็นปกติก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนพ่อแม่ต้องพาไปรดน้ำมนต์กันหลายวัดแต่พอพวกเขาหายจากอาการบ้ารักนั้นก็เป็นเหมือนคนปกติมีครอบครัวได้เหมือนคนทั่วไปจนคนในหมู่บ้านล่ำลือกันว่าพลิ้งน่าจะเล่นของอย่างแน่นอนจึงทำให้หนุ่มๆที่เธอข้องเกี่ยวด้วยนั้นรักจนเป็นบ้าเป็นหลังไปเหตุการณ์ผ่านไปเป็นปีพลิ้งก็ยังทำตัวเหมือนเดิมในสมัยนั้นผู้หญิงที่ทำตัวแบบนี้จะไม่ได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านแต่พลิ้งก็หาได้สนใจไม่จนอยู่มาวันหนึ่งพลิ้งได้เจอกับสอนเป็นหนุ่มหน้าตาดีเป็นลูกชายของนายบ้านปกติสอนจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแต่บังเอิญวันนั้นสอนไปทำธุระที่บ้านของเพื่อนที่อยู่ติดกับบ้านของพลิ้งพอดีพลิ้งเกิดนึกชอบสอนขึ้นมาทันทีเมื่อทั้งสองเดินสวนทางกันคืนวันนั้นสอนไม่ได้กลับบ้านลูกเมียของสอนที่รออยู่ที่บ้านก็แปลกประหลาดใจเพราะสอนไม่เคยเป็นคนเหลวไหลเลยเขารักลูกรักเมียมากแต่คืนนี้สอนหายไปไหนตอนแรกเมียและลูกจะออกตามหาแต่พ่อของสอนที่เป็นนายบ้านบอกว่าไม่ต้องออกตามหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยว่ากันพอเช้าพ่อของสอนพร้อมลูกเมียก็ออกไปตามหาสอนพอสอบถามชาวบ้านดูก็รู้ว่าตอนเย็นวานสอนไปหาเกิดเพื่อนของเขาเมื่อทุกคนมาบ้านของเกิดก็บอกว่าสอนกลับบ้านไปแล้วตั้งแต่เย็นวานแล้วแบบนี้สอนมันจะไปไหนของมันเมื่อตามหากันจนทั่วแล้วไม่เจอสร้างความเป็นกังวลใจให้กับพ่อแม่ลูกเมียของสอนเป็นอันมากเพราะไม่รู้ว่าสอนนั้นหายไปไหนดังนั้นเมื่อหากันแบบธรรมดาไม่เจอก็ต้องมีพึ่งพาของที่ตามองไม่เห็นกันบ้างล่ะเมื่อกลับไปถึงบ้านพ่อของสอนก็เดินเข้าห้องพระจุดธูปเทียนสวดบริกรรมคาถาของแกอยู่ครู่เอาขันน้ำมาทำเหมือนน้ำมนต์แล้วก้มลงไปส่องดูน้ำในขันน้ำนั้นไม่นานพ่อของสอนก็เดินออกมาพร้อมกับบอกลูกเมียของสอนว่าตอนนี้ไอ้สอนมันดวงไม่ค่อยดี
ที่สำคัญถูกของชักพาพอพูดจบนายบ้านก็สะพายย่ามเดินลงไปจากบ้านทันทีภรรยาของสอนและลูกชายก็วิ่งตามนายบ้านไปในทันทีนั้นครับไม่นานนายบ้านก็มายืนอยู่หน้าบ้านของพริ้งพร้อมตะโกนเรียกอีพริ้งอีพริ้งอยู่2-3 รอบไม่นานผู้หญิงตัวดำๆก็เดินเปิดประตูออกมาพร้อมกับถามนายบ้านว่ามีอะไรกับฉันหรือลูกชายข้าอยู่ไหนอีพริ้งหยุดมองกลุ่มคนที่มานิดนึงแล้วก็ตอบว่าพี่สอนยังไม่ตื่นจ้ะเมื่อทุกคนได้ยินถึงกับอึ้งโดยเฉพาะลูกเมียของสอนเรียกมันออกมาหาข้านายบ้านพูดขึ้นพริ้งทำท่าเดินเข้าไปในบ้านแล้วเรียกตะโกนให้ทุกคนได้ยินว่าพี่สอนจ๋าพ่อของพี่มาออกมาหาพวกเขาหน่อยเมื่อนายบ้านได้ยินก็หลวงมือเข้าไปในย่ามหยิบเอาหมากพลูออกมาคำหนึ่งแล้วยกขึ้นบริกรรมเสกเป่าอยู่2-3 รอบแล้วก็โยนเข้าไปใต้ถุนเรือนของอีพริ้งทันทีไม่ถึงชั่วอึดใจทุกคนก็ได้ยินเสียงเอะอะข้างในบ้านของอีพริ้งประมาณว่าข้ามาอยู่นี่ได้ยังไงข้าจะกลับบ้านไม่นานสอนก็โผล่ออกมาจากประตูโดยมีอีพริ้งฉุดกระชากไปมาพร้อมพูดว่าพี่จะไปไหนข้าเป็นเมียพี่นะหลีกไปไอ้สอนพูดขึ้นพร้อมกับผลุนผันลงจากเรือนมาหาพ่อกับเมียเมื่อสอนเดินเข้ามาใกล้ๆนายบ้านและลูกเมียก็ได้กลิ่นเหม็นหืนจะว่าเหมือนหมาเน่าก็คล้ายๆเหมือนเนื้อถูกไฟไหม้ก็เหมือนเมื่อสอนเข้ามาใกล้ๆนายบ้านก็บริกรรมคาถาเสกเป่าลงไปที่มือขวาของตัวเองจับหมับเข้าที่แขนของสอนแล้วพูดขึ้นว่ากลับบ้านเราเถอะลูกพูดจบนายบ้านก็มองขึ้นไปบนบ้านมองพริ้งที่จ้องมองดูอย่างอาฆาตแค้นเมื่อพาสอนกลับไปถึงบ้านนายบ้านลูกเมียก็พาสอนลงไปให้หลวงตารดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ให้พาไปทำบุญสังฆทานอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่3 วันจนคิดว่าสอนลูกชายน่าจะเป็นปกติดีแล้วส่วนทางด้านของพริ้งพอในบ้านพาสอนกลับบ้านไปพริ้งก็รู้ได้ทันทีว่านายบ้านนั้นไม่ธรรมดานายบ้านได้แก้ของให้กับสอนที่สำคัญนั้นพริ้งคิดว่าของอาจจะย้อนเข้าตัวเองอย่างแน่นอนพริ้งหลบอยู่แต่ในบ้าน 2-3 วันไม่ออกมาพบปะผู้คนหรือออกมานอกเรือนเลยจนย่างเข้าวันที่4ที่บ้านของตาขอนตอนดึกๆจู่ๆเป็ดไก่ที่อยู่ในเล้าก็พากันร้องกระตากกระตากด้วยความตกใจและเงียบเสียงไปในมิช้าพริ้งสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนค่ำรุ่งแล้วก็พูดกับตัวเองเบาๆว่าเราฝันไปหรือนี่พอรุ่งเช้าเธอก็พยายามลุกขึ้นด้วยความยากลำบากกะว่าจะไปล้างหน้าล้างตาให้ร่างกายสดชื่นขณะที่เธอกำลังล้างหน้าแปรงฟันอยู่นั้นเธอก็เห็นว่าที่มือของเธอทั้ง2 ข้างเลอะไปด้วยเลือดที่แห้งเกลอะกลังก้มลงมองตามเสื้อผ้าก็เต็มไปด้วยเลือดที่เลอะเทอะไปหมดพริ้งตกใจมากรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นบ้านจุดธูปเทียนสวดคาถาภาษาแปลกๆของเธออยู่นานแล้วเธอก็มาเอนตัวลงนอนแล้วก็เผลอหลับไปเธอมาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนที่เธอฝันว่าได้ไปจับเป็ดไก่ของชาวบ้านกินสดๆแล้วบังเอิญมีชาวบ้านมาเห็นเธอรีบหนีขึ้นบ้านมาแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอรีบลุกสำรวจตัวเองจึงได้พบว่าตามเนื้อตัวเลอะไปด้วยเลือดพริ้งรีบลุกขึ้นเพื่อจะไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดแต่เมื่อเธอโผล่พ้นออกมาจากประตูบ้านจากแสงเรืองๆของเช้าตรู่เธอพบว่ามีชาวบ้านกลุ่มใหญ่ยืนออกันเต็มหน้าบ้านของเธอถอยหลังเพื่อที่จะเข้าไปในบ้านของตัวเองแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อมีเสียงของชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นว่าอีพริ้งมึงลงมานี่เลยพริ้งทำท่าจะถอยหลังเข้าไปในบ้านแต่ชาวบ้านคนนั้นก็พูดขึ้นอีกว่าถ้าไม่ลงมาพวกกูเผาบ้านมึงแน่ลงมาเดี๋ยวนี้พริ้งจำใจต้องเดินลงมาจากบ้านเมื่อชาวบ้านเห็นสภาพของพริ้งตอนนี้ก็อุทานออกมาพร้อมกันว่ามึงจริงๆด้วยสภาพที่เลอะไปด้วยเลือดที่แห้งเกลอะกลังตามเนื้อตัวเสื้อผ้าจับมันไว้ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นพร้อมกับมีกลุ่มชายชะกันหลายคนกรูเข้าไปจับพริ้งไว้
เรื่องอะไรหรือจ๊ะพริ้งพูดตะกุกตะกักจะเรื่องอะไรล่ะเรื่องที่มึงไปกินเป็ดไก่ชาวบ้านนะสิดีนะตาสาเห็นเข้าพอดีคราวนี้มึงจะเอายังไงพริ้งน้ำตาไหลพรากพูดออกมาตะกุกตะกักว่าฉันไม่รู้เรื่องชาวบ้านพาพริ้งไปที่บ้านของนายบ้านเพื่อที่จะตัดสินว่าจะเอายังไงเมื่อมาถึงนายบ้านก็ถามพริ้งว่ามึงเล่นของใหญ่ใช่ไหมพริ้งก้มหน้าตอบเบาๆว่าใช่จ้ะมึงทำผิดครูมึงถึงได้เป็นแบบนี้เขาห้ามผิดลูกผิดผัวคนอื่นแต่มึงก็ยังทำพริ้งก้มหน้านิ่งพวกข้าคงให้แกอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้อีกมึงไปเก็บข้าวเก็บของก่อนค่ำมึงต้องออกไปจากหมู่บ้านนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครได้เจอพริ้งอีกเลยเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็ถามขึ้นว่าไอ้ของใหญ่มันคืออะไรครับผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชาแล้วก็ตอบว่ามันเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ผู้เรียนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเรียนเพื่อให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงแต่ส่วนใหญ่คนที่เรียนก็จะมีแค่ผัวเดียวคนเดียวเพราะข้อห้ามของวิชานี้มีเยอะแต่ถ้าปฏิบัติได้คู่สามีจะไม่มีทางนอกใจรักไปจนวันตายแต่ถ้าผิดของผิดครูก็จะกลายเป็นปอบเป็นบ้าไปแล้วแต่ของใครก็ของมันผมมองหน้าไอ้ชาแล้วก็คิดไปว่าของทุกอย่างในโลกนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียดังนั้นอยู่กันแบบปกติธรรมดาจะดีกว่าไหมครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ